การปลูกพืชต่างๆนานาเป็นการสร้างรายได้เป็นการเก็บเงินไว้ที่ดีเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแปลงเผือกที่บ้านนะคะพื้นที่บริเวณว่างก็จะปลูกลงเป็นพืชชนิดลงหัวนะคะพื้นที่ในส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีปุ๋ยเป็นปุ๋ยที่ชั้นเยี่ยมเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมอันนี้เป็นโรงเรียนคอกหมูนะคะแต่ก่อนก็ได้เลี้ยงหมูในบริเวณตรงนี้จะเป็นฟาร์มหมูผ่านวิกฤตมาหมูเป็นโรคตายหมดเลยนะคะเลยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งว่างในสวนตรงนี้ก็มีมูลของขี้หมูนะคะที่มีลักษณะเป็นพื้นที่เหมาะที่จะปลูกพืชที่ลงหัวนะคะเชิญมาชมได้เลยค่ะเผือกที่ได้ปลูกนี้ก็เป็นต้นเผือกที่มีขนาดเล็กผ่านไปสักระยะหนึ่งก็กลายเป็นเผือกที่มีความสวยแล้วก็ลำต้นสูงใบจะใหญ่มากเลยนะคะอันนี้จะเป็นเผือกชนิดพันธุ์ที่ปลูกไว้แถวบ้านจะเป็นเผือกก้นหอยนะคะชนิดใบของเผือกที่นี่เห็นแล้วก็งามมากเลยนะคะเพราะว่าพื้นที่ในสวนตรงนี้จะเป็นพื้นที่คอกหมูเก่าปีที่แล้วก็เลี้ยงหมูเลยมาปรับเปลี่ยนกลายเป็นคอกหมูฟาร์มหมูที่ล้างก็เลยได้ปรับเปลี่ยนมาปลูกเป็นพืชชนิดปลูกเผือกนะคะเผือกชนิดนี้มีพ่อค้ามาถามถ่ายเยอะเลยนะคะตามหมู่บ้านติ๊กนะคะเลยหันมาปลูกเผือกไว้ในบริเวณที่ดินจะมีลักษณะมีปุ๋ยอยู่แล้วนะคะการปลูกก็เลยไม่ได้ยากมากในการหาปุ๋ยเคมีมาใส่นะคะอันนี้จะเป็นเผือกที่ปลูกเป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆเลยนะคะเพราะว่าบริเวณละแวกนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงหมูนะคะก็จะมีมูลของหมูขี้หมูอยู่ในละแวกบริเวณพื้นดินตรงนี้เยอะเลยนะคะเลยทำให้ต้นเผือกเขามีการเจริญเติบโตที่ไวมากในช่วงฤดูกาลหน้าฝนนี้เพียงแค่ปลูกลงดินแล้วก็ไม่ได้รดน้ำเขาก็มีการเจริญเติบโตที่ไวฝนตกลงมาก็ทำให้เผือกมีการเจริญเติบโตที่ดีเลยนะคะการปลูกเผือกก็เป็นการสร้างรายได้ที่ดีอีกชนิดนึงนะคะวันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชมแปลงเผือกเล็กๆที่บ้านติ๊กนะคะได้ปลูกไว้ในบริเวณพื้นที่ที่เลี้ยงหมูนะคะฟาร์มหมูเก่าคอกหมูเก่านะคะ